เราวิดีโอวิจับตอนเราออกแม่เนี่ยล่ะและมันปามบอกเป็นเรื่องอะไรนี่ จับมือ มาเบา ช่องจับกระเบื้อง เบอร์อัดเคยหาเอ่ย จับมือนั่งกันได้ด้วย คุณไม่ยี่ก็หมู ได้ยูทูบเป็นอัปเดตอ่ะไม่ได้ ทุกเรื่องเนี่ยอุปเตียนมันไงมันเป็น เนี่ยพี่แอร์นี่พี่น้องทำอะไร เรื่องเราเตียนนั่งเรื่องใครนะคือฟองอัปเดตตอนอาบดูนะ ตัวจงท้ายต้องจงท้ายไปยันจัง จนมันไหนไอ้ปลายตัวนะ จงท้ายบอกมีแต่ จะ จงท้าย ยิงอาชีพไรเดียวพอจะอุปเตียนมันไง